สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิววิธีการใช้หมีฝากรักนะคะเป็นตุ๊กตาอัดเสียงพูดได้แล้วก็สกรีนชื่อได้ด้วยนะคะดูบนเสื้อสิคะมีชื่อใช่ไหมล่ะทีนี้มาดูวิธีกันเลยดีกว่าค่ะสังเกตดูปุ่มนะคะจะมีปุ่มสีเขียวตรงแขนซ้ายกับแขนขวาทางนี้วิธีการอัดง่ายๆเลยหันน้องหมีเข้าหน้าตัวเองทีนี้กดปุ่มจะมีปุ่มตรงนี้นะคะกดปุ่มค้างพอกดค้างแล้วมันจะได้ยินเสียงติ๊ดๆกดใหม่นะคะกดค้างแล้วก็พูดนะคะสวัสดีค่ะชื่อหมีฝากรักค่ะปล่อยมือพอปล่อยจะได้ยินเสียงสัญญาณติดๆนะคะทีนี้เรามาลองกดฟังเสียงนะคะกดทางนี้ค่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองค่ะแล้วน้องๆที่ถามมาว่ามีลบได้ไหมอัดซ้ำได้ไหมอัดได้ค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วการอัดซ้ำหรือการลบก็คือการกดปุ่มรีเซ็ตทางนี้เหมือนเดิมนะคะกดทางนี้นะคะแล้วมาลองกดฟังดูยังมีอยู่แสดงว่ายังไม่ได้รีเซ็ตโอเคได้ยิน2เสียงแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาทำการอัดใหม่แล้วนะกดฟังดูนะคะโอเคเห็นไหมคะมีฝากรักอัดง่ายๆใครสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าพร้อมส่งค่ะบ๊ายบาย